เฮ้ยไอ้น้องไม่เจอกันนานเลยเอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับกับพบกับ Planet Zoo พาร์ทที่4ต้องเป็นพาร์ทที่4นะครับผมจากพาร์ทที่แล้วนะครับก็รอมานานเลยเกิดใครได้เล่นโอ้โหไปสร้างสวนสนุกกันซะนานเชียนะครับผมเข้ามาทำไมจะต้องมาแต่งตัวใหม่ด้วยเนี่ยอุ้ยแต่งตัวใหม่แสดงว่าอุ้ยเซฟจะไม่อยู่ปะเนี่ยโอ้โหผมภาวนาเลยว่าเซฟขอให้เซฟยังอยู่เซฟอ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ก็ดีเลยผมจะได้ลบทิ้งแล้วจะพูดทำไม คือผมจะสร้างใหม่ผู้ชมครับผมจะเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะมาเริ่มกันใหม่ดีกว่านะครับผู้ชมจับมือแล้วไปด้วยกับผมนะขี่หลังผมอะถึงแม้ว่าจะเป็นการเริ่มใหม่แต่ว่าก็ยังใช้ชื่อเดิมนะครับผมชอบชื่อนี้มากเลดโซนนะครับผมรอบที่แล้วเราใช้ grassland ใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้มีปลดล็อกทั้งหมดแล้วครับผมเป็นทะเลทรายเป็นดิบชื้นอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าฝั่งฤดูหนาวเนี่ยผมไม่ทำแล้วนะเพราะว่าฮาร์ดแลนด์นี่ก็หนาวทั้งแถบไปแล้วนะฮะฉะนั้นวันนี้ผมจะเริ่มเล่นที่ tropical แล้วกันนะครับเป็นร้อนชื้นแล้วก็เป็นฝั่งเอเชียนะครับผมknow what to do จัดไปได้กลิ่นธรรมชาติสิ่งที่เหมือนกับคราวก่อนเลยคือโล่งจังเลยผมต้องบอกเลยครับว่าขณะนี้เราอยู่หน้าทางเข้าของ Don't know what to do โอ้ my god ทำไมเรามีตังค์เยอะจังเลยเนี่ยจำได้ว่าในเบต้าเขาให้เรา 20,000 ใช่ไหมนี่เป็น 40,000 หรือเปล่าผมจำผิดหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าอย่าไปดีใจมากครับเพราะว่าเขาต้องใช้ของ คือของเริ่มต้นที่เราต้องสร้างเนี่ยมันเยอะมากนะครับแล้วก็ต้องแพงด้วยโอเคเอาเข้ามาทางเดิมแล้วครับผมเอานี้ออกได้ไหมเนี่ยโอ้โหอย่าทำเป็นปากทำน้ำตกได้ไหมเนี่ยมันจะอย่างแรกนะครับผมขอสำรวจเครื่องไม้เครื่องมือก่อนนะครับผมเรียกว่าที่มีเพิ่มมาคือเส้นทางเดินพนักงานนะครับอันนี้ต้องปรับจูนกันใหม่เพราะว่าเพิ่งเล่นสวนสนุกมาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงพวกของตกแต่งนะครับผมพวกของโอ้ไม่ก็เราไม่มีประติมากรรมอะไรเลยเหรอเนี่ยคือต้องวิจัยอย่างเดียวเลยครับถึงจะมีของปลดล็อกให้นะฮะเพราะผมไม่ได้เล่นในแซนด์บ็อกซ์นะครับผมอันนี้คือการเปิดแฟรนไชส์เพราะฉะนั้นมันจะค่อยๆเติบโตค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างนะครับอันนี้วันนี้เราแต่งเท่าที่มีก่อนแล้วกันนะฮะเอฟเฟกต์ยังคงมีเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับนี่ตอนผมเล่นพาราซูตอนเบต้าผมไม่ได้ใช้เลยแต่พอไปเล่นสวนสนุกที่ใช้กระจายเลยฮะโอ้โหต้องบอกว่าอุ้ยเอฟเฟกต์น้ำสวยขึ้นนะเนี่ยผู้ชมดูสิครับมันเป็นแบบว่าน้ำแบบกระเพื่อมผสมจริงมากโอ้โหของใหม่ครับผมโอ้โหน้ำตกสนุกละงานนี้เอาละครับผู้ชมครับเราใช้วิชาทั้งหมดในการที่ผมร่ำเรียนมาจากฮาร์ดแลนด์ในการที่จะตกแต่งดอนวอเตอร์ซูนะครับผมเข้ามาปุ๊บเราเจอกับน้ำตกนะฮะเตรียมเส้นไว้ด้วยอันนี้ก็ฮาสไตล์แบบก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเข้ามาด้านขวาจะเจอน้ำตกนะครับผมน้ำตกเป็นน้ำตกต่อเนื่องนะฮะน้ำตกต่อเนื่องลงมาแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเทน้ำลงไปด้านล่างแล้วจะเป็นแอ่งน้ำนะครับผู้ชมอยากให้นึกถึงเหมือนกับว่าเป็นเรียกว่าโบราณสถานที่โบราณเลยที่ตะไคร่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเอาอีกแล้วเหรอการถอนต้นไม้ที่เขาแถมมาให้ครับทำให้เราเสียตังค์นะครับผม คืออารมณ์ประมาณแบบเอ้ยเนี่ยยูเราหาที่ดินมาให้คุณแล้วมีต้นไม้แถมมาด้วยคุณจะเอาต้นไม้ออกคุณต้องจ่ายเราด้วยนะครับวันนี้เรามาเขตร้อนชื้นเพราะฉะนั้นเราใช้ความเป็นแลนด์นี้ให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะฮะการที่เราไปแลนด์อะไรไปแลนด์สโนว์หิมะอย่างเงี้ยเราก็มีข้อจำกัดนะครับการมีน้ำตกอาจไม่เหมาะการมีต้นไม้อื่นๆสีเขียวสีเหลืองอาจไม่เหมาะแต่วันนี้เรากลับเริ่มที่สีเขียวแบบนี้ผู้ชมแต่ว่ามันก็มีสัตว์อยู่หลายสายพันธุ์ที่เขาใส่แบบเขตหนาวเนาะเราก็ต้องทำพื้นที่คอกของเขาให้เป็นหิมะด้วยซึ่งโอ้ผมว่าที่เนี่ยมันอาจจะมีหลายพื้นที่ภูมิภาคไปเลยนะครับเนี่ยบลุยโอเคเอาน้ำบลุยอันนี้น้ำขุ่นเอาเท่าที่มีก่อนนะครับผู้ชมครับคือซากปฏิมากรรมอะไรพวกนี้เราจะต้องทำการวิจัยก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะใช่นะฮะเราจะวิจัยก่อนที่มีของตกแต่งเหล่านั้นนะครับอันนี้เอาที่มีก็คือภูเขาไปก่อนแล้วก็น้ำตกลงไปแล้วกันนะฮะคือซากปฏิมากรรมลูกปั้นอย่างเงี้ยอย่างนกอ้วนเนี่ยที่ผมหมายถึงนะฮะยังไม่มีนะครับผมตอนเนี้ยอุ้ยการลงสีของเขาครับโอ้โหไม่มีใครหยุดเขาได้จริงๆโอ้ my goshผู้ชมอาจจะคิดว่าการทำภูเขานี้มันสิ้นเปลืองนะแต่เดี๋ยวก่อนผู้ชมครับสิ่งที่อยู่ในหัวผมตอนนี้นะเราอาจจะใช้งานภูเขานี้ได้ด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะนอกจากจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชมรื่นหูรื่นตาในการเดินเข้ามาแล้วยังทำให้สามารถเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่เก็บซ่อนความลับนะฮะอีกแล้วไม่ใช่ความลับอย่างนั้นหมายถึงว่าเป็นที่ที่พักพนักงานแล้วก็ศูนย์วิจัยต่างๆโอเคนะฮะ
เพราะว่าถ้าเราเอาศูนย์วิจัยเอาสถานกักกันสัตว์อย่างเงี้ยมาอยู่ข้างนอกมันจะดูไม่งามมันไม่งามจริงครับผมนี่ครับน้ำตกไหลเป็นทอดๆครับผมไหลมายันพื้นอย่างนี้แล้วก็จะเป็นแอ่งน้ำเป็นแม่น้ำสืบเรื่องต่อไปนะฮะผู้ชมนึกออกแล้วใช่ไหมครับผมนึกออกแล้วว่าผมเคยทำแล้วผมทำจนแบบว่าช่ำชองจริงเลยอ่ะต้องมีแล้วมันต้องมีจริงๆในนี้นะครับใครที่ยังนึกไม่ออกแสดงว่าไม่เคยดูสวนสนุกผมมาสิอย่าลืมกลับไปดูด้วยนะส่วนบางคนอาจจะรอดูแค่สวนสัตว์นะครับกลับไปย้อนดูสวนสนุกด้วยนะครับผมเรียกว่าสนุกมากเลยอ่ะพาร์ทแรกก็มีน้ำตกแล้วครับพาร์ทแรกนี่อลังการมากนะฮะโอ้โหพาร์ทแรกบอกว่าเซียนจัดอะเซียนแบบอย่างกับเล่นมา1,500 ชั่วโมง alright good job ผู้ชมครับเอฟเฟกต์ผมชอบมากเลยอ่ะคือเอฟเฟกต์น้ำสมจริงขึ้นแบบเห็นเลยฮะเนี่ยผมว่าผู้ชมต้องนึกออกอ่ะคือในไพโคสเตอร์นี่จะออกแนวแบบว่าไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะฮะแน่นอนครับเกมนี้เกมใหม่กว่านะครับเพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์อะไรต่างๆต้องดีขึ้นนะฮะโอ้โหแต่ว่าสวยจริงอันเนี้ยโอ้โหฟุ้งเลยผู้ชมครับมันสวยกว่าเดิมมากสวยกว่าเดิมมากโอ้โหแล้วดูสิครับความกระเพื่อมของน้ำอ่ะโอ้โหทำไมผมเก่งเงี้ยผมตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะเก่งหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่าผมเก่งเกินไปอ่ะคือแบบคือหยิบจับอะไรก็สวยไปหมดเลยแบบว่าทำอะไรก็ได้อ่ะตอนเนี้ยผมรู้สึกแบบผมเก่งจนผมดีใจอ่ะผมดีใจไม่ได้ดีใจที่ตัวเองเก่งนะแต่ดีใจที่แบบว่าได้ทำอะไรที่มันสวยๆงามๆอย่างเงี้ยแล้วให้คุณผู้ชมได้ดูผมดีใจแทนคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้มากคือพอเป็นเกมสวนสัตว์แล้วเนี่ยเขาต้องให้ความสำคัญในเขาเรียกว่าอะไรธรรมชาตินะครับแบบนี้แล้วเอฟเฟกต์คือสวยกว่าเดิมมากขนาดก้อนหินยังสวยกว่าเดิมโอ้โหแม่เจ้าก้อนหินนี่แบบว่าสมจริงจัดก้อนหินจะสวยแบบนี้เหมาะแก่การที่ให้คนอย่างผมมาหยิบมาใช้นี่แหละฮะน้ำตกบลอสซัมโอ้ my god เดี๋ยวก็ต้องมีเอฟเฟกต์ใบไม้ร่วงลงมาอีกซากุระที่ร่วงโรยแบบนี้ลงมาพร้อมน้ำตกเป็นอะไรที่ดูแล้วตระการตาแค่เข้ามาดูวิวก็พอไม่ต้องดูแล้วสัตว์เนี่ยฮะเรามีสัตว์สักตัวยังคุณผู้ชมก็รู้เวลาผมเล่นน่ะนะมันจะต้องมีอะไรพวกนี้ก่อนที่เราจะไปทำสัตว์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะมันคือเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นสัตว์เลยไม่ได้อ่ะมันต้องมีธรรมชาติก่อนนะเดินแบบสูดกลิ่นก่อนนะกลิ่นของใบไม้ใบหญ้าอะไรพวกเนี้ยมีทำให้แบบอารมณ์ดีนะฮะแต่ผมไม่ค่อยได้ไปสวนสัตว์นะผมเลยไม่รู้ว่าความจำเป็นต่างๆเดินเข้ามาแล้วเขาได้เห็นอะไรบ้างเนี่ยอันนี้คือในจินตนาการล้วนๆเลยนะครับเนี่ยผมเลือนลางไปแล้วว่าไปสวนสัตว์ล่าสุดเมื่อไหร่คือแบบนานมากอ่ะแต่สวนสนุกนี่แบบคือสวนสนุกก็ไม่ค่อยได้ไปนี่หว่า แต่ว่าคือเหมือนเห็นในทีวีบ่อยเห็นในอะไรเงี้ยพ่อสอนให้ที่ฮาวายอย่างเงี้ยดอกซากุระร่วงโรยโอ้โหมันจะเกินไปแล้วถึงแม้ว่าจะดูไม่ค่อยเห็นก็ตามแต่และนี่คือน้ำตกแรกของเรานะครับผมภูมิใจนำเสนอจนโอ้โหดูสิครับดูการพระอาทิตย์ตกดินนะครับโอ้ my god มันดึกแล้วด้วยสตาร์ทเวลาได้ไหมในเกมนี้เมื่อเข้ามานะครับเราเดินเรียบน้ำตกนี้ก่อนเลยนะครับเดินมาแล้วก็จากนั้นผมจะยังไม่ทำอันนั้นนะฮะเขาเรียกว่าอะไรโซนที่บอกว่าทานข้าวโซนทานน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรียนรู้จากคราวที่แล้ว นะครับว่าเมื่อเรามีสัตว์แค่คอกเดียวแล้วเนี่ยผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะมาแล้วก็ดูแล้วกลับเลยนะครับเขายังไม่ทันได้แบบไม่ทันได้หิวข้าวแล้วก็ไม่ทันได้หิวน้ำไม่ทันได้เหนื่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นผมยังไม่ทำแต่ว่าเว้นที่ฝั่งนี้ไว้ก่อนนะแล้วก็ทำคราวหน้าครับแล้วก็พอข้ามมานี้น้ำใสเหมือนกันนั่นแหละผมกำลังนึกภาพว่าแม่น้ำสายตรงเนี้ยแอ่งน้ำนี้ถ้าเกิดมันลึกหน่อยจะเป็นแบบว่ามันจะดูแบบพิศวงไหมฮะแบบลึกลับไหมผมชอบสไตล์ที่แบบว่าเข้ามาแล้วแม่น้ำลึกลงไปมีน้ำตกแล้วก็ตกไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มีหินมีผาอะไรพวกเนี้ยแต่พอดีว่าตอนนี้ของตกแต่งมันยังไม่ค่อยมีนะครับก็เลยยังนึกไม่ค่อยออกว่าจะเอาอะไรมาใส่บ้างแต่ที่แน่ๆมีหินแน่นอนครับผมหินตรงนี้นะฮะเข้ามาปุ๊บเจอ1ต้นไม้แล้วกันซากุระโอ้ my god มันสีชมพูตัดเขียวแล้วก็มีแอ่งน้ำนี้มันดูแบบว่าสวยงามจริงๆเลยนะโอเคนะฮะก่อนที่เราจะทำคอกสัตว์คอกแรกนะครับเราจะให้ทางเขามาชมสัตว์ทางด้านขวานี้นะครับเดินตรงปุ๊บเลี้ยวขวาไปอ้อมไม่ได้อ้อมหมายถึงว่าเดินเลียบภูเขานี้มาแล้วก็เจอคอกสัตว์คอกแรกนะครับแล้วก็จะมีสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือโซนพนักงานนะครับเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างต่างจากพาเนโคสเตอร์นะครับที่โซนพนักงานค่อนข้างสำคัญมากๆนะฮะไม่งั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ
รับสัตว์มาเลี้ยงเอาสัตว์เดินมาเข้าคอกเราไม่มีอะไรที่จะเยียวยาสัตว์ให้อาหารสัตว์ได้เลยนะเนี่ยเราตีเขางอกมาอย่างนี้ข้างในจะเป็นถ้ำนะครับเป็นถ้ำสำหรับพนักงานนะฮะเราจะไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปแต่ว่าให้พนักงานเท่านั้นนะครับ only เรามาออกแบบโซนพนักงานก่อนดีกว่าอันดับแรกคือ staff building staff room ที่พักพนักงานนะครับผมสำหรับพนักงานทุกคนสามารถพักในนี้ได้ด้านในมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะและคือตอนนี้มีแค่กำแพง คือมีกำแพงอันนี้เปลี่ยนสีไม่ได้ด้วยคุณผู้ชมครับคือแบบว่าโอ้โหทำไมเปลี่ยนสีไม่ได้ก็ไม่รู้นะข้างในมีอะไรบ้างมีโอ้ my god มีทีวีด้วยนะโอ้โหคือรอบนี้คือแบบโซนพนักงานโซนของข้างในเนี่ยเขามีมาให้เลยนะฮะเราไม่ต้องมโนเองว่าเหมือนในสวนสนุกว่าข้างในเข้าไปแล้วเนี่ยโซนพนักงานเขามีอะไรบ้าง คือนี่ให้เห็นเลยครับว่าข้างในมีที่พักนะนี่ครับผมที่พักพนักงานเนี่ยต้องมีจะต้องมีครับความร่มรื่น เถาวันไปเลยเนี่ยการตกแต่งมันช่วยได้นะฮะเหมือนโซนเข้าคิวฮะแต่ว่าอันนี้จะช่วยให้พนักงานว่าฟื้นได้เร็วขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะครับมุดถ้ำกันดีกว่าคุณผู้ชมครับในนี้จะเป็นทางเข้าของพนักงานเท่านั้นนะฮะก็จะมีเส้นทางนี้เดินเข้ามาแล้วข้างในจะเหมือนเป็นว่าเป็นแวดวงเลยอะแวดวงพนักงานว่างั้นเถอะโอเคนะแวดวงแรกก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนนะอุ๊ยตัวอักษรสวยมากเกมเนี้ยเป็นตัวอักษรที่โอ้ดูแบบเรียวเลยอะผู้ชมครับสีเขียวหน่อยนะออกแนวร่มรื่นสแตปสตาฟโอเคเรียบร้อยเรียกว่าอยากมาสมัครงานไหมฮะ ที่อยู่พนักงานนี่หรูจัดเลยอะตอนเนี้ยหรูกว่าคอกสัตว์อีกไม่พอครับมันไม่พอออลลี่โอเคโอ้โหเขียวขาวโอ้โหสีสวยจัดเป็นการเข้าคู่สีที่ดีมากด้านในนี้ก็จะเป็นนั่นแหละฮะเราจะวางแวดวงพนักงานไว้ในนี้แต่ว่ามันคงจะวางได้เนาะอันนี้คือห้องพักนะครับผมห้องหนึ่งอยู่ได้4คนนะครับคือเขาระบุไว้เลยอะว่าอยู่ได้4คนมันเพิ่มไม่ได้เหมือนในสวนสนุกแล้วนะฮะคือมันเห็นข้างในด้วยไงมันก็เลยมโนไม่ได้แล้วว่าอุ๊ยพนักงานเข้าไปอยู่ถึง10 คนเลยเหรอห้องเล็กๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็เลยอยู่ได้แค่4 คนเท่านั้นแต่เพิ่มได้ครับก็คือเพิ่มอีกตึกหนึ่ง เสร็จแล้วผมผู้ชมครับนี่คือโซนพนักงานโซนที่พักนะฮะยังมีอีกหลายอันก็คืออันนี้เป็นห้องสัตวแพทย์นะครับผมสามารถนำสัตว์มารักษาที่นี่ได้ข้างในมีอะไรบ้างข้างในมีเตียงนะครับมีระบบเป็นโอ้โหดูเพลินมากได้เลยถ้าเกิดว่ามีสัตว์มารักษาเนี่ยนะฮะผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าผมเอามาสร้างข้างนอกทำไมนะครับคือผมสร้างข้างนอกก่อนนะฮะแล้วค่อยเอาไปวางข้างในนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวข้างในมันมืดนะฮะเราจะมองไม่เห็นก๊อปปี้เปลือกนอกออกมาโอเคเตรียมวางสถานกักกันลงไปแทนผู้ชมดูราคา facility ต่างๆดูแล้วกันครับผมคือมันแพงมากนะฮะโอ้โหคือสมแล้วที่ให้มา 40,000นะนี่เหลือ 27,000 แล้วเนี่ย ยังไม่มีสัตว์สักตัวเลยฝั่งซ้ายดูโล่งมากเลยเขาไม่มีหน้าต่างนะสถานกักกันน่ะเขาปิดมิดชิดเลยครับเพราะฉะนั้นเราจะใส่ความน่ารักลงไปก็คือเป็นพี่หมี ใส่เอาพี่หมีแปะไว้พี่หมีโดนกักกันอยู่ครับดูท่าทางกัดไม้ไผ่นี่น่าเป็นหมีแพนด้าแน่เลยอะโอเคนะเราเปลี่ยนสีให้เขาเป็นสีดำจะได้เข้ากันน่ารักต่อไปที่ต้องมีก็คือ Trade Center นะครับผม Trade Center คือสถานที่ที่เราได้ใช้ในการรับสัตว์มาเลี้ยงนะครับสำคัญมากไม่มีคือรับสัตว์มาเลี้ยงไม่ได้เลยนะฮะอันนี้คือ Keeper Hut นะครับ Keeper Hut ก็คือที่สำหรับผู้ดูแลสัตว์นะฮะสามารถมาหยิบอาหารในนี้แล้วก็มาเตรียมอาหารว่าเถอะเตรียมอาหารแล้วก็เอาไปเทให้น้อนๆของเรานะครับนี่มาดูข้างในว่าข้างในมี เหมือนที่เตรียมอาหารให้คนเลยโอ้โหดูสิครับและอันนี้คือเวิร์กช็อปนะครับผมนี่แหละเวิร์กช็อปคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับมันจะใช้วิจัยพวกสิ่งก่อสร้างอย่างเงี้ยที่ผมพูดถึงนะในอนาคตเลยต้องมีครับนี่โอเคนะเราถึงจะได้มีสิ่งของที่เอาไว้ก่อสร้างเยอะขึ้นนะฮะสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้ว Research Center อันนี้สำคัญเช่นกันสำคัญทุกอันเลยด้วยมันคือสถานที่ที่ให้นักวิจัยนะมาวิจัยเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับน้อนทั้งหลายน้อนแต่ละตัวนะครับว่าเขาต้องการของเล่นอะไรบ้างต้องการความเพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคเสร็จแล้วทั้งหมดโอ้โหเหลือตังค์17,000ผู้ชมครับคือถ้ามี 20,000 นี้ก็ไม่พอแล้วจากนั้นนะครับเราก็จับทุกอย่างมายัดไว้ในถ้ำแห่งนี้เป็นโซนแวดวงพนักงานที่เราพูดถึงยังไงล่ะวางไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยเจาะอุโมงค์เพิ่มให้นะฮะอันนี้วางให้รู้ว่าเลยต้องเอาที่พักนั้นวางไว้ตรงไหนนะฮะโอเคผมว่าจะต้องเพิ่มอีกตึกหนึ่งนะเพราะว่า
พนักงานเราคงไม่ได้มีแค่4 คนนะครับคือตึกหนึ่งเนี่ยได้พักได้แค่4 คนเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตวแพทย์เป็นผู้ดูแลสัตว์เป็นช่างกลช่างอะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าเป็นพนักงานหมดเลยนะครับทุกคนจะใช้ห้องนี้ในการเติมพลังเติม energy เพื่อที่จะไปทำงานต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น4ที่ผมว่าไม่พอเพราะฉะนั้นเพิ่มเหลือ14,000แล้วจ้าสถานกักกันด้านข้างกันไปถัดมาเป็นศูนย์วิจัยกันต่อเนื่องไปกับห้องเครื่องทำมาค้าขึ้นไปกับศูนย์การค้าใส่ใจสัตว์ป่าม้าลากับโรงพยาบาลสัตว์ป้อนอาหารน้อนๆด้วยคีปเปอร์ฮัทตกแต่งให้นะครับคุณพนักงานทั้งหลายคุณต้องมีความสุขมากในการดูแลสัตว์ของคุณของเราให้ได้มีความสุขต่อไปนะครับผมเมื่อพนักงานมีความสุขผู้ชมครับเขาจะทำงานเต็มที่เมื่อเขาทำงานที่เขาจะดูแลน้อนๆของเราได้อย่างเต็มที่ผู้ชมครับนี่คือแนวคิดผู้ชมอาจจะคิดว่าพี่เมื่อไหร่เนี่ยสัตว์เลี้ยงตัวแรกเนี่ยเมื่อไหร่จะมา ใจเย็นนะครับผมใจเย็นนะครับใจเย็นครับผมผู้ชมอาจจะรู้แล้วก็ได้เพราะว่าผมน่าจะเอาไปตั้งชื่อคลิปนะฮะอยากให้ตั้งไหมครับจะได้สปอยไปเลยดีไหมฮะหรือว่าไงหรือจะไม่ให้ตั้งเหมือนถามแล้วผมรู้อะคำตอบเนี่ยท่อนหินที่ค้ำจุนปากถ้ำแห่งนี้เป็นโซนพนักงานที่นักท่องเที่ยวอยากจะเดินเข้าไปเหลือเกินแม่ยังไม่พอครับมันยังดูโล่งเกินไปแล้วต้องทำให้โซนนี้มีความสุขที่สุดโดยพุ่มไม้นั้นจะเป็นส่วนช่วยให้ที่นี่ร่มรื่นและน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีสิงสารสัตว์มาเพิ่มแต่ไม่เป็นไรครับผมนี่คือโซนพนักงานเพราะฉะนั้นจะมียามด้วยนะฮะถ้าสมมติว่ามีสัตว์ใดๆมีพิษเช่นตัวที่ไม่ค่อยมีขาตัวยาวๆอย่างนี้มาอยู่ในพุ่มนี้ก็ Security ก็จะจับตัวไปเลยนะครับแล้วก็ไปใส่กรงและจับโชว์ต่อไป และนี่คือหม้อแปลงสำหรับใช้เลี้ยงไฟแถวนี้ที่นี่จะมีไฟใช้งานไปตลอดปี yes เสร็จแล้วครับผู้ชมครับโซนพนักงานนะฮะโอ้ my god อยู่เหมือนแวดวงเลยอ่ะ100%พนักงานคนแรกครับผม caretaker ผมรู้แล้วตอนเบต้าผมอาจจะไม่เข้าใจว่าเขาทำหน้าที่อะไรผมคิดว่าน่าจะเป็นดูแลความสะอาดของทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในกรงแล้วก็พื้นที่ต่างๆนะฮะผมคิดว่านะโอเคครับคนนี้ต่อไปคีเปอร์ครับแน่นอนผู้เสิร์ฟอาหารสัตว์ของเรานะครับแล้วก็ต่อไปก็คือเมคานิกเป็นช่างนะครับซ่อมต่างๆนะฮะดูแลจากนั้นก็เป็นsecurity แน่นอนครับผมยามดูแลความปลอดภัยนะต้องมีแหละนะครับผมต่อไปก็เมื่อกี้เห็นว่าเบนเดอร์นะครับคนขายของเรายังไม่จำเป็นเรายังไม่มีร้านขายของนะฮะที่เป็นคือสิ่งนี้ครับผมสัตวแพทย์โอเคนี่คือ5คนผู้ที่จะเรียกว่าเป็น5คนแรกในการที่จะดูแลสวนสัตว์นี้เลยนะฮะผมต้องกดเล่นเลยครับเราสตาร์ทไว้นานแล้วฮะต่อไปกับเงิน 13,000 คุณผู้ชมครับเราจะทำการรับสัตว์มาเลี้ยงแล้วครับผมคือถ้าเรายังมีอุปกรณ์ไม่ครบเนี่ยเราเลี้ยงสัตว์ไม่ได้เลยฮะโอเคนะอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะตัวอะไรอ่ะราคาโอ้แล้วตัว 10,000 นี่คืออะไร คือแบบโอ้ my god คือเรามีเงินใบไม้อยู่700นะฮะเราจะใช้เงินใบไม้ซื้อแล้วกันเนาะมีสัตว์เยอะกว่าเดิมเยอะเลยผมคิดไปเองปะเนี่ยโอ้โห ตัวนี้ก็มีเหรอเนี่ยโอ้ my god ผมเลยเลี้ยงอะไรเดียนะอุ้ยอินเดียนไลโน่แรดอินเดียเหรอเนี่ยอุ้ยแรดน่าสนใจนะครับเนี่ยผู้ชมครับผมจะเลี้ยงแรดอินเดีย เราต้องมาศึกษาก่อนว่าเขาต้องการอะไรใส่ในเนปาลอินเดียภูฏานต้องการน้ำอย่างน้อยเนี่ยโอ้โห37 ตารางเมตรนะครับพื้นที่ 1,000 ตารางเมตรแล้วก็อุณหภูมิน่าไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่แต่ว่ากำแพงผู้ชมครับต้องเกรด4นะฮะถึงจะป้องกันไหวเพราะว่าอาจจะวิ่งถล่ม กำแพงพังได้นะครับผมโอเคครับผู้ชมครับงั้นน้อนตัวแรกของผมจะเป็นน้อนแรดอินเดียนะฮะที่ชื่อว่าวิราช แค่ชื่อก็ชอบแล้ววิราชโอเควิราชมาคนหนึ่งนะอีกคนหนึ่งเป็นเดี๋ยวพ่อหาสาวให้นะพ่อหาสาวให้เจอแล้วผู้หญิงนะครับผมแรดอินเดียชื่อว่าติช่า ติช่ากับวิราชโอ้ my god ทำไมเป็นคู่โอ้โหถึงไปเท้ายอดคอกระบอกยอดเพชรได้เลยถ้างั้นใช้ได้แต่กำแพงเกรด5เหรอผู้ชมครับเพราะว่าเขาต้องการกำแพงเกรด4นะฮะซึ่งนอกจากกำแพงอิฐสีส้มแล้วเนี่ยที่เหลือเนี่ยต่ำกว่าเกรด4หมดเลยนะครับโหถ้างั้นต้องยกระดับครับผมหมายถึงยกระดับคนดูนะฮะคนดูจะต้องอยู่สูงกว่าเพราะฉะนั้นเราจะนำน้องแรด2ตัวเหล่านี้ลงไปด้านล่างนะฮะ
ก็ไม่ล่างขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวโซนพื้นที่ตรงนี้จะมีระดับสูงต่ำสลับสับเปลี่ยนวนกันไปน้องแรดต้องการน้ำด้วยนะครับต้องการพื้นที่น้ำด้วยเพราะฉะนั้นผมก็ปิ๊งไอเดียเลยฮะการที่มีน้ำเพราะฉะนั้นต้องมีน้ำตกผู้ชมครับผมนี่ประมาณนี้แล้วกันนะอุ๊ยเขามีกระจกแบบนี้ด้วยหรออุ๊ยเพิ่งรู้เป็นกระจกที่ฝังอยู่ในกำแพงผู้ชมครับโอ้โหผมกำลังอยากได้แบบนี้อยู่พอดีเลยอะถ้างั้นก็จะมีจุดชมวิว2จุดไปเลยก็ได้นะเนี่ยจุดหมายถึงว่าจุดชมน้องแรดนะครับผมจะมีด้านบนชมได้มองลงมาแล้วก็ผมจะทำทางมาชมด้านล่างด้วยนะฮะแล้วก็ติดกระจกไว้เผื่อจะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมจะทำให้มีที่นอนสำหรับน้องแรดนะฮะและที่นอนจะเป็นที่แบบว่าอับสายตาหน่อยคนดูข้างบนจะไม่เห็นต้องมานอนต้องมาดูข้างล่างเท่านั้นนี่แบบนี้เป็นไงผู้ชมครับต้องเดินมาดูด้านล่างนะฮะเป็นยังไงล่ะแล้วก็ทางนี้จะเป็นทางที่เชื่อมกับโซนพนักงานนะครับเพื่อให้เติมของเติมอะไรได้สะดวกนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้โอเคนี่คือหลุมไรโน่เล็กไปหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้กี่ตารางเมตรแล้วเชิบดีมากเฮ้ยโอ้โหมันพอดีเกินไปโอ้ my god เดินลงมาตึมโยนอาหารให้โอ้ my god ดูแลสัตว์ได้อย่างเขาเรียกว่าทั่วถึงจริงๆเตรียมตัวนะจ๊ะน้องแรด2 คนพร้อมที่จะมาอยู่ในคอกนี้หรือยังว่าน่าจะเล็กไปนิดนึงนะแต่ว่านี่ขนาดอุ้ยก็ 1,000 ตารางเมตรแล้วนี่โอ้โหพอดีละหมิ่นมันนิดเดียวเองอะถ้าอยู่2คนต้องเพิ่มไหมไม่รู้ครับอันนี้ต้องจับมายัดดูแล้วก็ตรวจสอบนะฮะสเตตัสเปิดเลยแล้วกันโอเคยัดแล้วคัมออน2 คนนะครับวิราชกับติชาต้องรอทีมงานไป ทีมงานไปเยี่ยมแคร์เทคเกอร์ไปแล้วครับแล้วก็ไปพร้อมสัตวแพทย์ด้วยนะเนี่ยสัตวแพทย์ก็โอ้โหอุ้มกล่องสัตว์ได้เหมือนกันเหรอมาแล้วผมดูครับเข้าไปหยิบในเทรดเซ็นเตอร์นะฮะเทรดเซ็นเตอร์อยู่ในนี้ครับหุยข้างในนี่แบบว่าอุ้ยข้างในก็มโนเหมือนกันนะโอเคมาแล้วครับ2 คน 2 กล่องวิ่ง วิ่งหน้าตั้งเลยยิ้มแย้มทำงานเลี้ยงสัตว์นะฮะอุ้ยเดี๋ยวเดินผ่านพุ่มหญ้านี่หญ้าขยับด้วยเหรอโอ้ my god มาแล้วผมน้อง2 คนแรกของซาเล้อุ้ยเปิดประตูตีหน้าฮึบอุ้ยโอ้โหกล่องเบลเลอร์มาแล้ววิราชโอ้โห2 คนเลยวิราชกับติชาเอาละครับผมผู้ชมครับเราเตรียมพร้อมที่จะน่าจะมีแขกมาแล้วฮะนี่ไงมาแล้วโอเคเรามารีบมาจัดการวิราชกับติชาหน่อยฮะนี่วิราชนะครับตัวใหญ่กว่าติชาอีกนะครับเนี่ยโอ้โหความต้องการของเขาครับผมอยู่ในที่ Grassland แล้วก็ Temperate นะครับเพราะฉะนั้นเราจะตั้งค่าคอกนี้ให้เป็น2 อย่างนี้ด้วยนะฮะจะได้คุมโทนไปเลยเป็นเอเชียด้วยนะครับเป็นGrassland แล้วก็ Temperate จากนั้นก็เป็นเอเชียจัดไปเพื่อนน้องต้องการพื้นที่น้ำนะพื้นที่น้ำนี่มีแน่นอนแล้วก็จากนั้นก็เป็นทุ่งหญ้าแบบหญ้าเตี้ยนะครับหญ้าสูงนี่เกินไปแล้วนะฮะ 90% เลยเพราะฉะนั้นเราจะทำหญ้าสั้นให้นะครับแล้วก็ก่อนอื่นทำภูเขาน้ำตกให้ก่อนนะครับผมเลยอย่างชอบเลยนี่ไงผู้ชมครับทำเหมือนตอนตรงหน้าทางเข้าอ่ะแต่ว่ามันจะมียื่นน้ำลงไปในกรงครับแล้วก็เป็นแอ่งน้ำข้างในอีกทีนึงเป็นไงล่ะในเมื่อน้องแรดต้องการแอ่งน้ำเราก็จะทำให้นะฮะนี่แค่ได้ยินเสียงน้ำก็ร่มรื่นแล้วว่าเนี่ยน้ำหล่นลงมาผู้ชมครับคิดว่าไงอ่ะเป็นน้ำให้น้องแรด2 คนได้ดื่มกินโอ้ my god มันช่างมันก็ดูว่าคอกมันแคบไปหน่อยเหมือนกันนะแต่น่าจะเพิ่มเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าสภาพเป็นไงนะฮะจะเป็นแอ่งน้ำมาประมาณนี้นะครับน้องแรดเขาเล่นน้ำไหมอ่ะเขาลงน้ำปะครับผมจำสลับผมคิดภาพฮิปโปอยู่นะ คือฮิปโปที่ลงแช่น้ำแล้วแต่น้องแรดเขาลงไหมอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะพื้นที่น้ำเรียบร้อยนะครับผมตามขั้นตอนนะฮะจากนั้นเราจะเพิ่มดินเข้าไปครับเพราะว่าพื้นที่หญ้าสูงนี่เยอะเกินไปนะครับดินยังไม่พอต้องเพิ่มดินอีกนิดยังแดงอยู่เลยยังโอเคประมาณนี้เดี๋ยวค่อยแต่งเพิ่มนะฮะมันต้องมีเรื่องของความสวยงามเข้าไปด้วยโอ้มันมืดลงเรื่อยๆผู้ชมครับ มันมืดลงเรื่อยๆแล้วผมกดให้มันเป็นตอนอุ้ยคนมาดูกันใหญ่เลยอ่ะใจเย็นสิครับยังไม่เสร็จนะครับ
แน่นอนนะครับว่าที่นอนจะต้องไม่ใช่เชลเตอร์ธรรมดานะครับจะเป็น เป็นสิ่งที่ตกค้างมาตั้งแต่ตอนทำให้พี่หมีนะฮะก็คือถ้ำนอนนี่เองจะได้นอนแบบมีความเป็นธรรมชาตินอนแล้วเย็นสบายใต้ถ้ำแบบนี้นะครับโอเคนะเราจะตีถ้ำฝั่งนี้มาเราจะเอาหลังถ้ำเนี่ยบังคนดูไว้ฝั่งนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะมีเรื่องของการความเป็นส่วนตัวของน้องนะครับเขามีเหมือนกันนะครับบางทีน้องจะรู้สึกว่าโดนคนมองอยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วก็บางทีอาจจะเขิน ไม่รู้ว่าความรู้สึกจริงๆมันคืออะไรแต่ว่าคงจะประมาณเขินๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีที่ให้แบบเขาซ่อนตัวด้วยนะครับซึ่งเราจะใช้ตรงนี้แหละเชลเตอร์ตรงนี้ในการที่จะน้องแรกสามารถเข้าไปนอนแล้วก็หลบซ่อนสายตาจากคนอื่นได้นะฮะแต่ก็โดนเห็นโดยไอ้กระจกข้างล่างนี่อยู่ดีด้วย แต่กระจกเนี่ยมันมีให้วิจัยเพิ่มด้วยนะครับว่าเป็นกระจกทางเดียวอะฮะกระจกทางเดียวคือหมายความว่าน้องแรกจะไม่รู้ว่ามีคนมองอยู่จากอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกระจกที่เขาใช้สืบสวนสอบสวนอย่างเงี้ยคือมองได้จากฝั่งเดียวเท่านั้นคือฝั่งคนดูนะครับคนดูจะมองเข้ามาเห็นได้แต่ว่าน้องแรดจะไม่รู้ว่ามีคนมองอยู่ทำให้น้องแรดเข้าใจว่าตรงเนี้ยเราซ่อนตัวได้สำเร็จนะฮะแล้วทำให้เขาไม่เขินอีกต่อไป โคตรหลอกลวงเลย ทำไมน้องแรดบอกหลอกหนูทำไมอ่ะไม่เป็นไรนะวิราชติชานายอยู่กัน2คนเนี่ยเรียกว่าตรงเนี้ยคือวิมานเลยนะครับวิมานคู่เหมือนเปิดหอให้เลยอะวิถ้ำน่านอนจังเลยอยากหวังว่าจะชอบนอนกันนะครับโอ้โหเจาะถ้ำแบบนี้จำได้ไหมฮะเมื่อก่อนที่ผมทำให้พี่หมีอะคือผมกว่าจะเจาะได้อย่างนั้นมันคือนานนะฮะดูเดี๋ยวนี้สิครับแป๊บเดียวเท่านั้นนะผมมันคืออะไรฮะมันคือสกิลเพลย์เดี๋ยวผมเช็คเรื่องสภาพที่อยู่นะฮะรู้สึกว่ามันมีปัญหาเรื่องโอ้ my god ปัญหาเรื่องสเปซครับผมคือที่นี่ไงต้องเพิ่มจริงๆด้วยอ่ะคือที่ไม่พอผู้ชมครับต้องเพิ่มจริงๆถ้างั้นเราจะเพิ่มไปฝั่งนู้นละกันไปดูนะครับว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยพอไหมเพิ่มมานิดเดียวเองนะเนี่ยแต่ก็น่าจะได้อยู่เนาะเดี๋ยวลองดูโอเคเป็นไงบ้างครับเพิ่มแล้วได้แค่เหลืองเองเหรอเดี๋ยวนะคือเขียวแล้วล่ะครับแต่ว่ายังเขียวไม่สุดนะฮะยังเขียวไม่สุดผมเพิ่มอีกแล้วกันถ้างั้นเพิ่มอีกนิดนึงนะนี่บอกเลยว่าอยู่กันสบายใจกระจก2 บานไปเลยโอเคครับนี่น่าจะเขียวแบบเขียวแล้วอ่ะเราจะขยายพื้นที่น้ำแอ่งน้ำตรงนี้ให้ยาวไปฝั่งนู้นด้วยนะครับจะเป็นแอ่งไปทางนู้นนะฮะผมอยากรู้เลยว่าเขาจะเล่นน้ำกันหรือเปล่าอ่ะถ้าเห็นลงไปว่ายน้ำกันดิโอ้โหโซคิวเลยนะโซคิวน้ำมาไม่ต้องลึกมากครับผมไม่ต้องลึกมากเอาให้เดินได้ประมาณครึ่งตัวก็พอนะครับยังเหลือตกแต่งแต่ดูคนมาคือคนมากันแบบโอ้โห มาดูน้องแรด2 คนเดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยวเราจะเอากล่องโดเนทวางไว้ก่อนเพื่อทำเงินนะครับคุณผู้ชมจำไว้นะฮะจำตัวเลขเงินไว้เราเหลือเงินอยู่ประมาณ10,000ตีเป็น10,000แล้วกันนะฮะตัดค่าตกแต่งออกไปเหลือ10,000ผู้ชมดูนะครับว่าน้องแรด2 คนนี้จะทำเงินให้เราเท่าไหร่นะฮะเราจะเอาไว้ตรงนี้อันนึงแล้วก็ตรงนี้อันนึงเป็นจุดที่คนมุงดูกันเยอะที่สุดนะครับจากนั้นเหมือนเดิมครับวางป้ายแห่งการเรียนรู้ไว้นะฮะ ให้รู้สึกว่ามีการเรียนรู้เกิดขึ้นก็คือการบอกว่านี่คืออินเดียนนะคะเรดอินเดียนะคะแล้วก็มีลำโพงที่เอาไว้เล่าด้วยครับเล่าโอเคเราไว้ตรงกลางครับแล้วก็เพิ่มเสียงนะให้ครอบคลุมในย่านนี้นี่ไงโอ้โหย่านนี้มีแต่น้องแรดอินเดียอยู่แล้วก็ไว้ตรงนี้ไปเลยนะฮะแล้วก็พูดเกี่ยวกับอินเดียโอเคเรียบร้อยเพียงเท่านี้เราก็เตรียมให้ผู้ชมได้จ่ายเงินแล้วฮะผู้ชมครับนี่เรามีเงิน10,000จริงๆด้วยทีนี้เราก็จะกดเล่นไปสร้างไปได้แบบว่าสบายใจแล้วฮะมีการเก็บตังค์เกิดขึ้นมายืนดูตรงนี้ครับโอ้โหกำแพงไม่บังด้วยเป็นไงล่ะฮะผู้ชมครับเราส่งหมอวิจัยเรื่องอินเดียนไรโน่เลยครับผมอันนี้โอเคจะได้เอาของเล่นมาให้เขาเล่นนะครับแล้วก็อันนี้ไงผู้ชมครับที่ผมบอกมันจะวิจัยสิ่งก่อสร้างเพิ่มนะฮะเราเน้นไปเรื่องสภาพความเป็นอยู่ของน้องๆทั้งหลายก่อนแล้วกันนะฮะโอเควิจัยให้ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับต่อไปก็คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดในย่านนี้นี่เองนะครับผมก็คือน้ำตกนะครับไหลลงไปคือแบบคือเงินน่ะตอนเนี้ยเนี่ยมองซ้ายล่างอีกแล้วมองทำไมไม่ต้องมองครับผมรู้อยู่แล้วว่าต้องได้กำไรอะนะมันก็ต้องรู้อยู่แล้วอะครับ14,000แล้วอะใจ
จาก 10,000นะผู้ชมจำได้ไหมฮะจำได้ที่ผมไม่จำตัวเลขอ่ะที่14,000แล้วครับโอ้โหใครก็ได้หยุดเขาได้อย่างเงี้ยใครได้หยุดได้เช้าแล้วครับผมผู้ชมครับตอนนี้ตอนเช้าแล้วได้เวลาตกแต่งนะฮะก้อนหินสุดยอดหินผาจริงๆโอ้โหลงเป็นร่องมาพอดีแม่เจ้าฟังได้เรื่อยๆครับแถวนี้โอ้ดูคุณผู้ชมดูน้ำกระเพื่อมสิคุณผู้ชมครับเป็นไปได้ยังไงฮะดูสัตวแพทย์นะครับเขามายืนเก็บ เขามาเก็บข้อมูลนี่ไงผมชอบตรงนี้มันมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะธรรมชาติมากขึ้นนะฮะพอส่งให้วิจัยปุ๊บเขาก็เดินมาในกรงอย่างนี้แล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็เดินไปวิจัยในห้องใหม่นะฮะน้องแรดต้องการธรรมชาตินะครับผมเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในย่านนี้ถึงแม้น้องแรดจะไม่ต้องการผมก็จะหยิบยื่นเรียกว่ายัดเยียดให้ ยัดเยียดให้ดีกว่าอย่างเงี้ยโอเคครับหุยโอ้โหอยากลงไปนอนแช่น้ำเลยอะอย่างกับสวนให้คนเล่นนะเนี่ยที่ไหนได้ให้น้องแรดเล่นครับผมต้นไม้ต้นไหนดีอะนี่ละการขอต้นผอมๆนะฮะเพื่อไม่ให้บดบังทัศนียภาพนะฮะแล้วเราก็จะใส่ก้อนหินลงไปด้วยอุ้ยใหญ่ไปอุ้ยใหญ่อีกแล้วใครร้องฮี่อะไรกันอะทำอะไรกันอะน้องแรดใจเย็นนะอุ้ยวิวสวยจัดเงิน16,000แล้วผู้ชมครับไม่ต้องตกใจพุ่มไม้อุ้ยอันนี้ไม่ได้หรอจะต้องเป็นเอเชียสินะเอเชียแล้วก็ใครเขาเดินผ่านหน้าวิเทอะไรให้กินเทกองฟังลืมเดี๋ยวนะ visiting player เอ้าคืออะไรเดี๋ยวมีคนเข้ามาในสวนสัตว์ผมเหรอจริงปะเนี่ยวิตายแล้วเข้ามาระวังโดนสปอยนะครับเนี่ยแหมอยากให้เห็นตอนสร้างเสร็จแล้วมากกว่ามาแล้วเขาเข้ามาดูได้ไงอ่ะเขามาได้เหรอในสวนสนุกเขามีแบบนี้ป่ะฮะวิจัยน้องแรดเสร็จแล้วเย้ได้อะไรมาเล่นบ้างครับน่าจะได้ของเล่นมาแน่เลยอ่ะ enrichment ไหนนะเนี้ยเหรอคืออะไรอ่ะ เหมือนลูกไอ้ทุ่นที่เอาโบลิ่งปาใส่เลยอ่ะอ๋อคืออะไรมันเป็นโยกเย่อย่างเงี้ยวิ่งมาชนอย่างเงี้ยวิ่งขวิดเป็นไปได้นะฮะผู้ชมครับผมจะทำทางเดินลงไปดูน้องข้างล่างนะฮะทางลงไปดูน้องข้างล่างมาแล้วลงมาดูกันแล้วเนี่ยผมดูได้เลยผมต้องวิจัยกระจกด้านเดียวแล้วล่ะกระจกทางเดียวนะฮะไม่งั้นนี่ไม่มีที่หลบ มีที่หลบแค่ตรงที่นอนโอ้แต่สภาพความเป็นอยู่คือดีมากอ่ะคือดีไม่รู้จะดียังไงแล้วตอนเนี้ยการเดินลงมาดู VIP guest นี่ไงมีผู้เล่นคนอื่นเข้ามาดูผมอีกแล้วผู้ชมครับเนี่ยคนเนี้ย คือเขามาได้ไงอ่ะเขามาดูเฉยเลยผู้ชมครับเขาโดนสปอยก่อนเอาละครับตอนนี้กรงของน้องแรด2คนนี้ค่อนข้างที่จะเกือบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับผมมานอนกันตรงนี้เลยนะฮะที่อยู่ในถ้ำไม่นอนกัน มานอนอะไรกันตรงนี้แหละคุณครับยังอยู่เลยฮะนี่เดินมาถึงนี่แล้วอ่ะคือเขาต้องบังคับเองหรือไงผมอยากรู้มากเลยอ่ะดูนะฮะมุมมองครับผมโอ้ my god โอ้โหเดินมาดูแรดเลยมาถึงแน่นอนสิไม่มีอะไรให้ดูแล้วเนี่ยเก็บงานผู้ชมครับเก็บงานครับเก็บงานไปรอบคอกแบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวเงินจะหมดฮะเราเก็บงานได้ครับพอพูดถึงเงินปุ๊บผู้ชมก็มองซ้ายล่างแล้วปรากฏว่าเห็นเงินมีจำนวนเงินถึง 22,500 เหรียญโอ้ my god กำไรมาเรื่อยๆต้องบอกเลยว่ามาจากน้องแรด2คนนี้โอ้โหต้องขอบคุณเขามากเลยนี่ว่าได้รับความนิยมอย่างสูงนะฮะแหมคือปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแรดกันนะมันก็แปลกหูแปลกตาครับผู้ชมคิดว่าแรดไหมอย่างผมได้ดูแรดไหมผมชอบต้นไม้ต้นนี้มันดูโค้งๆอ่ะมันดูแบบออกมาจากขอบผาเลยอ่ะคือดูดีมากอ่ะดูดีที่สุดเลยเว้ยอ่ะโอ้โหเป็นไงล่ะครับมีของใหม่มาส่งนะจ๊ะนี่ไปขวิดเล่นกันได้นะขวิดเสร็จแล้วก็อาหารจะหล่นลงมานะครับผมยอดจริงราคาแพงด้วยต้อง300 เหรียญนะเนี่ยยิ่งแต่งยิ่งมันคุณผู้ชมครับเพราะแต่งแล้วน้องแรดได้ใช้แล้วแบบโอ้โหคือมันก็มีความสุขอะนะ มายืนจุ่มแช่น้ำอยู่เลย ระวังไหลตูดลอยเฉยเลยอะระวังไหลนะยืนโอ้โหนอนแช่น้ำนี่แหละมันร้อนสินะอากาศแถวนี้มันร้อนนะฮะมันเป็น tropical จะไหลตกไหมอะกลัวไหลจังเลยอะมานอนในซุ้มเนี่ยลูกพ่อทำให้เนี่ยลูกอะมาอุตส่าห์ทำให้มานอนเดินมานอนเฉยเลย
กำลังเดินมานอนครับผู้ชมครับอุ้ยนึกว่าได้ยินอยู่ในดิสคอร์ดป่ะเนี่ยนอนแล้วหน่องนอนไม่รับหัวใจมันกระซ้ำกระซ่ายนอนตาไม่หลับด้วยจะนอนอย่างนี้จริงเหรออุ้ยโอ้ยมีเปลี่ยนท่านอนแล้วผู้ชมครับน้องนอนแล้วครับโอ้นอนหลับตาพิมพ์เลยเปิดตัวได้ค่อนข้างงดงามนะครับผมมาดูความคิดเห็นกันดีกว่านะครับเงินที่ผมไม่ได้ยืมนะเห็นไหมศูนย์นะครับผมเดี๋ยวหาว่าผมไปกู้เงินมาหรือเปล่าความคิดเห็นเป็นในทางที่ดีนะครับมีไม่ดีก็แค่สวนสัตว์นี่เล็กไปนะครับซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วฮะเดี๋ยวต้องมีการขยายเพิ่มที่เหลือคือโอเคอย่างมากอะโอ้โหคือแบบสตาร์ทรอบนี้คือแบบว่าไม่มีการสะดุดใดๆทั้งสิ้นมีคนเข้ามาดูผมอีกแล้วผู้ชมครับ3 คนแล้ววันนี้3 คนแล้วอ่ะคนนี้ เอาโยนเงินโดเนทให้ด้วยเหรอจริงปะเนี่ยอุ้ยเขาต้องบังคับเองหรืออะไรเอายืนอ่านบอร์ดด้วยสุดยอด ดีเว้ยผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของพาร์ทนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับวันนี้เราได้เลี้ยงน้องแรด2 คนซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โหเปิดหูเปิดตามากนะครับผมอุ้ยเล่นเหรอ วิ่งนิ่งวิ่งฉีกเฉยเลยนี่ลงไปเล่นน้ำมันเนี่ยโอ้โหผู้ชมครับเจอใหม่พาร์ทหน้าสำหรับวันนี้ซีเรียสเดย์อยู่เป็นร้อนในนะครับผมเจอปืนจ้ะ